โดนแล้วโดนเลยแค่ก็โดนเลยโดนโอ้ยอยู่ไม่ได้สี่โอ้ยนั่นนะไปละโดนแล้วครับโดนแล้วเอาจนได้โดนแล้วนะครับพอใส่สี่ตัวขึ้นสี่ก็โดนเลยแล้วมีโดนแล้วครับมันใหญ่โอ้โหไดโนเสาร์ครับผมก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็นานักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้มาออกหมายกับน้ำมี่ครับมาตกปลาชะโดครับผมเดี๋ยวเรามาตกปลากันเลยดีกว่าครับร้อยตึ๊บโดนแล้วโดนเลยแค่ไหนก็โดนเลยโดนว่าว่าละว่าโดนเลยไม่แรกก็โดนเลยแต่อันนี้เอาเลยใจอ่ะโอ้ยอยู่จะได้สี่อ๋อไม่แรกก็โดนเลยโดนแล้วครับโดนแล้วครับผมแต่ยินในกันนะเดี๋ยวกันโอ้ลุ้นตกเกือบไปเขาแกนตาขอเก้าแกนตาขอทุกคนเดี๋ยวอย่างนี้ใส่หลังโอ้เรียบร้อยพอดีครับมีนะเบิ้มนะครับตัวแรกครับแล้วกดดันน้ำมีมันแล้วคือมันอยู่ก็ได้หลังมันโกงไม่ได้โกงครับตรงนี้หาแล้วครับไซส์ก็อยู่ที่ประมาณ4 กิโลครับผมตัวนี้ทำน้ำมีแล้วครับ เดี๋ยวตามไปครับเดี๋ยวตามไปโอเคสร้างความกดดันให้น้ำมีต่อครับผมหน้าสื่อเกินกลางช่องปากเอาละโอเคครับปุ่นใส่แล้วเนี่ยมันยังอั้นเปิงปลาบอกโหบ่าไปตัววันนี้คนแห่มาแล้วนะสับปะแล้วนะปูนตื่นเนี่ยฮะมันมาเข้านี่ก็ตื่นมาเข้าไม่เลาะขึ้นไปตะปูนแล้วนะลายไม้เพื่อนไม่เร็วก็ได้แล้วเฮ้ยเงินได้ทุกอย่างนะนั่นกินของเขาเนี่ยมันโตดของเรายิ้มเลยอ่ะเข้าในกันแหงมาหันเดี๋ยวตัวเดียวงูน่ะอันที่ตัวเดียวนะ
เข้าดิผักบุ้งมาเลยกดเหมือนกันนั่นแหละเอาปลาหายมาแล้วยกมามันจะลึกหน้าหน่อยเดียวมันลบมาได้เฮ้ยจะเอาแล้วเนี่ยจะหายแล้วนะมักเล่นอย่าเปิงอ่ะปูนมาเพลกันละข้ามฝักเดี๋ยวแก่กันปืนปลาบัวข้ามละซดมาตั้งหลังขอหน่อยจัดหมอได้กันโอ้ยหิมนั่นน่ะวายลงมาตึ๊บใส่ละตึ๊บโดนแล้วครับโดนแล้วเอาจนได้โดนแล้วนะครับนี่พอย้ำนักปวดรุดแล้วเลยโดนแล้วครับโดนแล้วครับไซส์สี่ก็ขึ้นจิ๊บก็โดนเลยขึ้นจิ๊บก็โดนเลยปลาอ่อนก่อนปลามันบอกอ่อนเด้ปล่อยมันอยู่ดีอะลากมาลากมาโอ้เรียบร้อยเดี๋ยวไปโอ้ย3 ปลาย 4มี4 กิโลเอาจนได้แล้วนะครับน้ำนี่เดี๋ยวย้อนแสงครับแตกอยู่ครับเขาหิมแตกอยู่นะครับเล็กผมปลาบัวได้นะครับของน้ำมี่เอาจนได้นะครับวันนี้เสมอกันแล้วนะครับวันนี้ได้แล้วนะครับน้ำมี่ไซส์4เสมอกับนับเบิ้มนะโอเคของน้ำมี่นะครับใส่สวยโอเคน้ำมี่โดนแล้วครับยังใหญ่โอ้ไดโนเสาร์มาแล้วไก่วอเตอร์ไก่ใหญ่เว้ยตัวนี้เดินแหงมีไว้สายสั้นแล้วไปมาขึ้นมาแล้วใหญ่ยังใหญ่วันนี้ไดโนเสาร์ตุ้ยนะไปดูเขตพญานาคหมดละหมดไปพูดไม่ได้พูดไปไอ้ยังโอ้โหลูกไหนมาเนี่ยตุ้ยขนาดตัวนี้หมดลุ่มต้องมีคู่ต้องมีคู่อะไรหรอมาได้มาตัวที่เปิดอะไรกลับแล้วคือดีว่าจะมาลูกไหนแมงออกนี่ไปออกนี่ย่านี่ไปน่ะมันเหนื่อยเลยไปพุทธเตียนเก้าโมงอ่ะตัวยังครบเนี่ยของน้ำนี่แล้วตัวนี้อ้วนมากน่าจะ8นั่นนะครับตัวนี้7 8น่าจะ8อ่ะอ้วนเลยครับตัวนี้หนักมากนะปลาโคตรมันตะขวาเอาปลาโคตรมาตะขวายกยื่นไปมันตะขวายังใหญ่ครับของน้ำมีตัวนี้สุดยอดอ้วนมากเยี่ยมตัวนี้หันหมดอ่ะโอเคสวยงามเปิดกล้องกันสักคนสวยงามยังใหญ่เลยเล่นทีเผลอนะครับตัวนี้